ใช่แล้วกินคนเดียวได้5 จานไม่กินอ่ะกินอันนี้มาแล้วอ่ะจะปิดเพื่อปูจริงจะอร่อยกว่ามันคือร้านเดียวกัน
อย่างลบ
Chulalongkorn Day holiday right? Huh? Chulalongkorn Days, what does it mean? Holiday? Yeah, I know just today is holiday. I don't know about Chulalongkorn Day.วันจุฬาลงกรณ์แปลว่าอะไรอ่ะ วันจุฬาลงกรณ์คืออะไรอ่ะGoogle Translate มาเงี้ยอ๋อ This is the ปิยมหาราช Day It's not จุฬาลงกรณ์นะอ๋อDon't say sorry. Never mind. เอ้าเรียกคัดเชียร์2 คนกินแค่600ไม่ได้กินถึงตรงนี้แบตเหลือ60แล้วอ่ะ